ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ทิติธารสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะเป็นการทำคลิปนะครับเขาเรียกว่าทดสอบกล้อง360องศาหรือว่าตัว GoPro MAX แต่วันนี้อาจารย์ทิติเลือกใช้ GoPro MAX จับคู่กับตัวไม้เซลฟี่นะครับความยาว 2.7 เมตรนะครับโดยในการถ่ายครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ทิติหดไม้เข้าไปก่อนนะครับเราก็จะเห็นมุมมองของภาพจากไม้ที่ไม่ได้มีการยืดจากนั้นเราก็จะทำการปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับด้วยการยืดไม้ไปเป็น 2.7 เมตรก็อยากจะให้สมาชิกนะครับลองดูว่าภาพที่ได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ก็ต้องขอเตือนไว้นิดนะครับว่าการที่เราขับตัว EUC หรือจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวเนี่ยแล้วใช้ตัวไม้เซลฟี่ขนาด 2.7 เมตรที่มีความยาวค่อนข้างมากเนี่ยนะครับมันก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือไปเกี่ยวไปชนไปสะดุดนะครับกับบุคคลรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมได้อันนี้ก็ขออนุญาตเตือนไว้ก่อนละกันดังนั้นในการใช้ไม้เซลฟี่แบบนี้เราจะต้องใช้มันในกรณีที่มีสถานที่หรือมีที่กว้างพอสมควรยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับสวัสดีครับ